เล่ห์ลักพิศวาสตอนที่หนึ่งร่างบางในชุดเสื้อสีเขียวเข้มแขนกุดกับกระโปรงสีน้ำตาลเข้มสั้นเหนือเข่าเล็กน้อยใบหน้าที่ถูกตกแต่งไว้อย่างดีผมยาวเหยียดตรงทำให้ใบหน้าดูหวานจับใจมือบางขยับม่านที่บังทิวทัศน์ออกสายตามองไปยังท้องทะเลที่ซัดเข้าซัดออกความไม่แน่นอนของชีวิตทั้งขึ้นและลงพิมพ์ชนกพิมลเลขาลูกสาวท่านประธานวิทยพิมลเลขาเจ้าของโรงแรมฟอริมูล่าหรือ FML ที่คนแถวนี้เรียกสายตามองออกไปยังโรงแรมคู่แข่งอย่างโอเชียนแกรนด์เสียงถอนหายใจดังขึ้นถ้าเธอไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักโรงแรมเธอได้โรงแรมของเธออาจจะถูกปิดตัวลงอย่างถาวรกิจการเริ่มซบเซาลงตั้งแต่ท่านวิทยาผู้เป็นบิดาได้ถึงแก่กรรมโรงแรมนี้ได้ตกอยู่ในอำนาจการจัดการของมารดาตั้งแต่นั้นมาสำหรับพิมพ์ชนกแล้วการกลับมาจากต่างประเทศของเธอในครั้งนี้เธอจะต้องกู้หน้าให้โรงแรมของพ่อให้อยู่รอดต่อไปพิมพ์ชนกได้รับข่าวการเสียชีวิตของบิดาทางรถยนต์เมื่อเดือนที่แล้วทั้งที่คุณวิทยาได้จากไปนานเหลือเกินคุณสุมนวันผู้เป็นมารดาเข้ามาปกครองจัดการโรงแรมต่อจากสามีแต่ด้วยไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของใครทำให้ถูกโกงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวมีหนี้สินผู้ร่วมหุ้นโบกมือลาและเรียกร้องค่าเสียหายคุณสมนวันไม่รู้ทางแก้จึงหนีปัญหาด้วยการผูกคอตายในวันที่ลูกสาวกลับมาจากต่างประเทศหยดน้ำที่เสียให้บุพการีมากมายมหาศาลการกลับมาของเธอในครั้งนี้เธอต้องสูญเสียทั้งบิดาและมารดาสิ่งที่เธอมีอยู่ตอนนี้ก็คือโรงแรมซึ่งเป็นกิจการของบิดาซึ่งจะถูกปิดลงเมื่อไหร่เธอก็ไม่รู้พนักงานต่างยื่นคิวส่งใบลาออกกันจนจิตใจดวงน้อยๆของพิมพ์ชนกอ่อนล้าทำไมไม่มีใครเลยที่จะอยู่เคียงข้างเธอในยามที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนี้แต่ก็ยังมีพนักงานบางคนยังอยู่ด้วยความภักดีพนักงานมากมายยื่นใบลาออกแล้วย้ายไปทำงานที่โอเชียนแกรนด์เกิดไฟแห่งความเคืองแค้นขึ้นมาในดวงตาของพิมพ์ชนกทำไมถึงเป็นเช่นนี้หมอกวันนี้เธอจะไปไหนเสียงของบุษราพรบริภักษ์เพื่อนรักถามบุษราพรเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอบุษราพรได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องนี้โดยไม่ต้องเคาะประตูบุษราพรเห็นพิมพ์ชนกเครียดแบบนี้มาหลายวันแล้วพิมพ์ชนกหันมาทางเสียงเรียกบุษราพรมีใบหน้าสวยเก๋ผมยาวซอยนิดๆดูเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดวันนี้บุษราพรมาในชุดสีครีมกระโปรงสั้นเหนือเข่าจะไปดูคู่แข่งพิมพ์ชนกตอบสายตาทอดไปยังโรงแรมอีกแห่งที่ตั้งอยู่ไกลลิบๆบุษราพรเลิกคิ้วขึ้นอย่างไม่เห็นด้วยจะดีหรอบุตรว่าไม่ดีนะมันเหมือนกับหมอกจะประกาศศึกบุษราพรเตือนเพื่อนด้วยความหวังดีเป็นความคิดที่ไม่ได้เรื่องเลยที่พิมพ์ชนกจะเข้าไปในถิ่นของศัตรูหมอกอยากรู้ว่าโรงแรมนั้นดีกว่าเราตรงไหนเธอมีน้ำตาล้นขึ้นมาจากดวงตาคู่หวานไม่ผิดก็เหมือนผิดโรงแรมคู่กรณีนั้นตั้งแต่เปิดมากิจการของเธอก็เริ่มซบเซาอย่างเห็นได้ชัดอย่าเลยนะบุตรว่าไม่ดีหรอกบุษราพรเตือนเพื่อนแต่ทว่าแววตาของพิมพ์ชนกช่างเด็ดเดี่ยวจริงๆจะว่าไปแล้วตั้งแต่คุณวิทยาเสียชีวิตกิจการของโอเชียนแกรนด์ก็ดีขึ้นกำไรพุ่งขึ้นเกินความคาดหมายจนเจ้าของโรงแรมอย่างรัชชานนท์อดที่จะยิ้มไม่ได้วันนี้เขาลงมานั่งที่ล็อบบี้แทนที่จะอยู่ในออฟฟิศจริงๆแล้วเขามีนัดกับเอกรินเพื่อนรักของเขาร่างสูงนั่งลงที่โซฟารับรองแขกสายตาเจ้าชู้ตวัดไปที่พนักงานโรงแรมที่หน้าแดงเมื่อเจ้านายมองสำหรับคนอย่างรัชชานนท์ศิรธนากูลเสือผู้หญิงตัวฉกาจไม่มีใครเคยปฏิเสธเลยแม้แต่น้อยผู้หญิงเข้าแถวกันสมัครเป็นผู้หญิงของรัชชานนท์
ทั้งความหล่อความเก่งความรวยจะเรียกได้ว่าเป็นเพียงของเล่นชั่วคราวก็คุ้มคนหล่อๆอย่างรัชชานนท์เป็นที่ต้องตาของผู้หญิงการมองดูพนักงานของตัวเองทำงานก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปชายหนุ่มลุกขึ้นยืนด้วยความขี้เกียจเอกรินยังไม่มาเขาเดินไปรอเพื่อนในห้องอาหารของทางโรงแรมรับอะไรดีคะท่านประธานเสียงใสๆของพนักงานที่มารับรายการอาหารชายหนุ่มยิ้มให้หล่อนใบหน้าของหล่อนแดงระเรื่อขึ้นเมื่อมือหนาแตะเบาๆบนหลังมืออย่างเจ้าชู้พนักงานเสิร์ฟถึงกับร้อนๆหนาวๆมีอะไรอร่อยบ้างจ๊ะเสียงทุ้มหยอดคำหวานจนพนักงานคนนั้นอ้าปากค้างท่าทางเธอจะเป็นพวกนักศึกษามหาลัยได้เป็นแน่ไม่ดีกว่าเขาไม่เล่นด้วยเดี๋ยวจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์เปล่าๆเขายิ้มอย่างมีเสน่ห์ให้เธอเล็กน้อยแล้วสั่งอาหารร่างสูงเดินเข้ามาในห้องอาหารเห็นคนที่นัดนั่งดูอะไรเลื่อยเปื่อยคนถูกนัดขยับเก้าอี้แล้วนั่งลงตรงข้ามคนที่นัดเหมือนกับว่าท่านเจ้าของโรงแรมจะจดจ้องไปที่พนักงานสาวที่ดูจะไม่เป็นตัวของตัวเองกลับมาไม่มีบอกจนแม่นายต้องโทรมาบอกฉันรัชชานนท์หันกลับมาให้ความสนใจบุรุษที่อยู่ตรงหน้าทั้งคู่เจ้าชู้พอๆกันแต่อีกฝ่ายเหมือนจะน้อยกว่าเพียงเล็กน้อยอีกคนหนึ่งยิ้มน้อยๆนายก็รู้นี่หว่าเราก็ต้องหาอะไรทำให้กระชุ่มกระชวยชายหนุ่มอีกคนพูดเอกรินบุตรชายเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวจะว่าไปที่แขกมาพักที่โอเชียนแกรนด์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทท่องเที่ยวเหมือนกันเนาะว่าแต่วันนี้นายจะไปไหนรัชชานนท์ยกเบียร์ขึ้นซดเข้าผับหน่อยเอกรินพูดระวังหน่อยก็ดีผู้หญิงในผับน่ะรัชชานนท์เตือนไม่ใช่อย่างนั้นก็แค่ไปดูไม่ได้ลากมานอนเล่นสักหน่อยเอกรินพูดทั้งคู่ทานอาหารและคุยกันเรื่องสัพเพเหระจนกระทั่งสายตาของรัชชานนท์ไปหยุดที่ผู้หญิงชุดสีเขียวเอกรินมองตามตาแหลมนี่หว่าสวยเอกรินพูดเฮ้อไม่รู้ผ่านมากี่คนรัชชานนท์พูดนายนี่ไม่รู้อะไรเลยดูก็รู้ว่าไม่เคยมือใครสายตาเจ้าชู้มองไปยังร่างบางที่ยืนคุยกับผู้หญิงใส่เสื้อสีครีมรู้แต่ฉันจองรัชชานนท์ยักคิ้วให้เพื่อนแล้วลุกขึ้นทันทีเรื่องอะไรจะให้เอกรินไปเคลมก่อนนี่ถิ่นเขาเหยื่อเข้ามาหาเขาก็ต้องกินเหยื่อให้ได้เอกรินสายศีรษะเล็กน้อยรัชชานนท์ไวเสมอเรื่องผู้หญิงจะว่าไปรัชชานนท์ก็ไวทุกเรื่องนั่นแหละรัชชานนท์ใช้สมองของตัวเองจะว่าในทางที่ถูกเสมอไปก็ไม่ใช่เพื่อนคนนี้ฉลาดเจ้าเล่ห์โดยเฉพาะเวลาเอาตัวรอดเรื่องผู้หญิงพิมพ์ชนกสำรวจโรงแรมคู่แข่งโรงแรมคู่แข่งสวยอย่าบอกใครจริงๆตกแต่งอย่างมีสไตล์คิ้วงามขมวดเข้าหากันเธอคงต้องใช้งบประมาณมากเพื่อพัฒนาฟอริมูราของเธอแต่กระนั้นเงินที่อยู่ในบัญชีคงไม่พอเป็นแน่เธอต้องเริ่มพัฒนาไปทีละส่วนมีอะไรให้ช่วยไหมครับเสียงทุ้มดังขึ้นใบหน้างามหันไปชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลายิ้มอย่างมีเสน่ห์ริมฝีปากยักยกขึ้นเล็กน้อยพิมพ์ชนกรู้สึกไม่ชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอไม่รู้ทำไมสายตาของเขาเหมือนจะพยายามโน้มเรียให้มากที่สุดแววตาดูระยิบระยับอย่างคนเจ้าชู้หญิงสาวยักริมฝีปากอย่างไว้เชิงเราช่วยตัวเองได้ไม่จำเป็นหรอกค่ะสัญชาตญาณของผู้หญิงบอกให้เธอต้องพูดแบบนี้บุษราพรกระตุกแขนเธอแหมผมช่วยได้ทุกเรื่องน้ำเสียงทุ้มนุ่มลงอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมสายตาจ้องมองร่างบางตรงหน้าอย่างรักษามารยาทถ้าเขาไม่มีมารยาทสักหน่อยเขาจะจ้องให้เธออ่อนระทวยเลยทีเดียวแต่ทว่าดูเหมือนผู้หญิงคนนี้จะไม่เค็มง่ายๆซะแล้วเธอดูไม่ไว้ใจใครง่ายๆต้องลองใช้วิธีอื่นแหมดิฉันว่า
คุณช่วยไม่ได้ทุกเรื่องหรอกค่ะหญิงสาวเรียนแบบคำพูดตอนแรกของเขาอย่างหมั่นไส้เธอชักจะไม่ชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆผมช่วยได้ทุกอย่างจริงๆนะสายตาตวัดไปที่ร่างบางลองสักตั้งจีบดูติดก็เฮงไม่ติดก็ช่างฉันช่วยตัวเองได้ค่ะคุณไปช่วยคนอื่นเถอะค่ะไปกันเถอะบุตรแถวนี้แมงดามันเยอะเธอเน้นสี่พยางค์สุดท้ายให้เขาได้ยินคนแบบเขาไม่พ้นแมงดาที่คอยเกาะแกะชายกระโปรงผู้หญิงกิริยาหยาบกระด้างไร้มารยาทสิ้นดีร่างสูงแกล้งเซไปถูกเธอเล็กน้อยมือหนาแตะต้องตัวเธออย่างไม่ใส่ใจจริงด้วยผิวเธอนุ่มมากนุ่มกว่าที่สายตาคาดไว้เสียอีกมือหนาเคลื่อนไปที่เอวบางนี้น่ากอดจริงๆเขาแกล้งกระชับร่างบางให้แน่นอุ๊ยผมขอโทษเขาพูดไปอย่างนั้นแล้วปล่อยออกผู้หญิงหนอผู้หญิงธาตุแท้ของเธอน่าจะหมดลงนานแล้วจะหยิ่งทะนงตัวไปถึงไหนนี่เขาเสนอแล้วผู้หญิงอย่างเธอก็น่าจะรับไว้พิมพ์ชนกพยายามอดกลั้นไม่ให้กรีดร้องออกไปเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่กล้าเสียมารยาทกับเธอริมฝีปากเม้มเป็นเส้นตรงขณะที่เขามองเธออย่างท้าทายคุณอยู่แผนกไหนคะเผื่อว่าฉันจะได้แจ้งให้ประธานโรงแรมทราบว่าคนในบริษัทของเขาไร้มารยาทเธอกระโชกเสียงแผนกต้อนรับครับเขาพูดก็จริงเขาอยู่แผนกต้อนรับโดยเฉพาะผู้หญิงสาวๆสวยๆแบบนี้เขาน่าจะเคลมติดนานแล้วผู้หญิงคนนี้สะดิดสะดิ้งไปอย่างนั้นแหละคงอยากจะเพิ่มค่าตัวละสิไม่ว่าดีเลยค่ะดิฉันอยากทราบว่าห้องทำงานท่านประธานอยู่ไหนเธอไม่อยากปล่อยชายคนนี้ไว้เขาไร้มารยาทสิ้นดีไม่รู้โรงแรมนี้รับมาได้ยังไงชั้น14ครับเขาตอบอย่างไม่สะทกสะท้านอ๋อค่ะเธอเดินไปที่ลิฟต์ทันทีบุษราพรพยายามสะกิดพิมพ์ชนกหันมาอย่างรำคาญยิ่งเผอิญไปสบตาชายไร้มารยาทคนนั้นอีกเธอยิ่งรู้สึกโมโหหมอกเสียงของบุษราพรเบามากๆอะไรเขานั่นแหละประธานโรงแรมโอเชียนแกรนด์เขาชื่อรัชชานนท์ศิรัธนากูลบุษราพรพูดเสียงกระซิบล้อเล่นน่ะไม่ได้ล้อเล่นหรอกครับไม่ใช่บุษราพรตอบแต่เป็นชายคนนั้นเขาหยิบนามบัตรออกมาแล้วยื่นให้เธอมือบางรับมาเขาสัมผัสมือเล็กๆนั้นมือเธอนุ่มอย่าบอกใครพิมพ์ชนกหน้าเสียเธอรับนามบัตรนั้นมาดูแล้วกำไว้แน่นรู้สึกว่าท่านประธานนี้จะไร้มารยาทเธอกัดฟันพูดแหมไม่หรอกครับผมออกจะมีมารยาทโดยเฉพาะกับผู้หญิงสวยๆผมอยากรู้จักจังสายตาโลมเลียอย่างเจ้าชู้จนพิมพ์ชนกรู้สึกขยะแขยงเผอิญว่าฉันไม่อยากรู้จักเก็บนามบัตรคุณไว้เถอะค่ะพิมพ์ชนกส่งคืนให้ชายหนุ่มมองดูนามบัตรยับยุยี่นั่นท่าทางเธอคนนี้จะหยิ่งพอตัวเลยทีเดียวไม่รู้ล่ะเขาต้องชนะเก็บไว้เถอะครับเผื่อสักวันคุณต้องใช้มันไม่หรอกค่ะไม่จำเป็นเธอยิ้มแต่เหมือนแยกเขี้ยวมากกว่ามือบางยื่นนามบัตรให้เมื่อเขาไม่รับเธอจึงปล่อยมันทิ้งลงกับพื้นมันลอยไปอยู่ที่เท้าของเขาไม่รับความหวังดีไม่รับไมตรีเขาพูดแน่นอนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ไร้มารยาทอย่างคุณหญิงสาวสะบัดผมจูงมือเพื่อนสาวออกจากโรงแรมอยากรู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนี้จะแน่สักแค่ไหนหนีเขานักใช่ไหมได้แล้วจะได้รู้กันว่าคนอย่างรัชชานนท์เป็นยังไงชายหนุ่มยิ้มที่มุมปากแล้วเหลียวหลังกลับเข้าไปยังห้องอาหารเหมือนเดิมไงเคลมไม่ติดละสิเสียงทักของเอกรินเหมือนเยาะเย้ยแต่คนถูกทักกลับทำหน้าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในใจก็นึกเครืองเธอทำให้เขาหน้าแตกต่อหน้าเพื่อนช่างเถอะคนอื่นมีตั้งเยอะเอกรินไม่ซ้ำเติมทั้งยังพูดให้กำลังใจไม่มีทางรัชชานนท์พูดเสียงแข็งคนอย่างเขาไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดเธอเป็นใครมาจากไหนเธ
ถึงได้กล้าปฏิเสธเขาปกติแค่หลิ่วตาให้ผู้หญิงก็ตามเขาเป็นพรวนฉันว่าอย่าจะดีที่สุดเอกรินพูดเตือนไม่ชาติเสือไม่มีทางสิ้นลายทำแบบนี้เท่ากับดูถูกฉันจะทำให้เธอเห็นว่าเธอก็แค่ผู้หญิงสามัญธรรมดาทั่วไปน้ำเสียงหนักแน่นเอกรินจิบเบียร์แล้วมองเพื่อนท่าทางรัชชานนท์คงจะเที่ยวผู้หญิงเพลินจนลืมไปว่าผู้หญิงทุกคนในโลกไม่เหมือนกันรัชชานนท์สบประมาทผู้หญิงคนนั้นมากเขาดูจากกิริยาท่าทางเธอไม่ใช่ลูกชาวบ้านแถวๆนี้เด็ดขาดเชื้อสายผู้ดีหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีแม้ดูไกลๆก็เห็นแววตาวับๆที่ส่องประกายอย่างไม่ยอมแพ้แต่จะว่าไปนั้นรัชชานนท์กับผู้หญิงคนนั้นก็ดูไม่ต่างกันนักสายตาทั้งคู่เชื่อดเฉือนกันไม่มีใครยอมใครผู้หญิงร้อยทั้งร้อยพอเจอความสุภาพบวกกับความหล่อเหลาซัดเข้าให้ก็กระเด็นเข้าอ้อมกอดของรัชชานนท์อย่างง่ายดายสุดท้ายก็ไม่พ้นเศษเงินเล็กๆน้อยๆค่าเสียเวลาที่รัชชานนท์จ่ายเมื่อกิจกรรมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเอกรินไม่ถึงขั้นรัชชานนท์จริงอยู่ที่ความเจ้าชู้แพรวพราวแข่งกันแต่สำหรับเอกรินมีหลายครั้งที่เจอคนที่ใช่แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเขาก็ถูกปฏิเสธตลอดเขาไม่เคยนึกโกรธรัชชานนท์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่เขาคิดว่าใช่ที่แท้แล้วคิดแต่รักที่เงินของเขามากกว่าความรักที่แท้จริงนายรู้หรือเปล่าว่าเธอคือใครอยู่ดีๆเอกรินก็ถามขึ้นไม่รู้แต่ไม่พ้นความสามารถฉันรัชชานนท์บอกไม่ทันไรเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นรัชชานนท์ยิ้มที่มุมปากริมฝีปากยักยกขึ้นอย่างดูถูกง่ายจะตายที่จะรู้ว่าผู้หญิงที่กล้าฉีกหน้าเขาคือใครนิ้วเรียวกดโทรศัพท์มือถือแล้วยกขึ้นแนบหูหลังจากฟังที่ต้นสายไม่นานเกิดรอยยิ้มบางๆขึ้นที่ริมฝีปากของรัชชานนท์แสดงถึงความมีชัยรู้แล้วสิแน่นอนรัชชานนท์ลอยหน้าลอยตาใครเพื่อนบ้านของเราพิมพ์ชนกพิมลเลขาพิมลเลขานี่ญาติท่านวิทยาเหรอวะน้ำเสียงของเอกอรินแสดงความแปลกใจอย่างเห็นได้ชัดคงใช่รถไปทางโรงแรมฟอริมูล่ารัชชานนท์ยกน้ำขึ้นจิบอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวถ้าเดาไม่ผิดคุณพิมพ์ชนกนี่คงเป็นลูกสาวท่านฉันว่าใช่เหมือนพ่อไม่มีผิดสมแล้วล่ะที่ได้ชื่อว่าพิมพ์ชนกรัชชานนท์ยกริมฝีปากอย่างไว้เชิงเอกรินใส่ศีรษะอย่างไม่เห็นด้วยจนรัชชานนท์หันมาทางเพื่อนเล่นกับใครมาเล่นกับฉันอย่าเลยว่ะนายก็นับถือท่านวิทยาไม่ใช่หรอพ่อกับลูกคนละคนฉันไม่สนหรอกตราบใดถ้าเธอเอ็นมาทางฉันจะบีบให้หายใจหายคอไม่ออกทีเดียวแต่ทว่ากลับมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในแววตาของรัชชานนท์เป็นสิ่งที่เอกรินไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ผู้หญิงคนอื่นก็มีเยอะแยะแต่ฉันชอบคนนี้ยิ่งหญิงยิ่งท้าทายจะแน่สักแค่ไหนเชียวอย่าหาว่าฉันอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเธอมีศักดิ์ศรีนะไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่นายใช้เงินฟาดมานอนเล่นสัก2-3 วันผู้หญิงร้อยทั้งร้อยพอเจอผู้ชายที่สุภาพหน่อยก็ตกหลุมแล้วไม่ต้องห่วงหรอกว่าแต่นายเคยพาลูกค้าไปโรงแรมฟอริมูล่านี่หว่าไงทำไมเดี๋ยวนี้พามาลงที่โรงแรมฉันแทนเล่าให้ฟังหน่อยสิรัชชานนท์นั่งสบายๆบนเก้าอี้ถามเพื่อนเอกรินจึงเล่าให้ฟังพอคร่าวๆทำไมเอกรินจะไม่รู้จุดประสงค์ของรัชชานนท์รัชชานนท์ต้องการสืบข้อมูลของโรงแรมฟอริมูล่าแต่ด้วยความเป็นเพื่อนมิตรภาพของเขากับรัชชานนท์เขาจึงเล่าให้รัชชานนท์ฟังเหตุผลที่เขาไม่ได้พานักท่องเที่ยวไปลงที่ฟอริมูล่าตั้งแต่ท่านวิทยาเสียตลอดจนหุ้นหลายตัวที่ถอนออกจากโรงแรมขาดทุนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนกราฟตกลงอย่างน่ากลัวเข้าขั้นวิกฤตของฟอริมูล่าเลยทีเดียวรัชชานนท์ได้แต่รู้สึกเสียดายโรงแรมที่ท่านวิทยาได้สร้างมากับมือ
เมื่อตกอยู่ในมือของคนที่บริหารไม่เป็นอย่างคุณสุมนวัน และนี่มายังลูกสาวจอมแม่สาวน้อยเอ๋ยเธอจะได้เรื่องสักแค่ไหนริมฝีปากยักโค้งขึ้นอย่างดูถูกผู้หญิงยังไงก็เป็นผู้หญิงการตัดสินใจไม่เด็ดขาดคนที่จะอยู่ในวงการธุรกิจต้องรู้จักมีเล่ห์เหลี่ยมจึงจะอยู่รอดดูอย่างแม่สาวน้อยจะอยู่รอดไปสักกี่น้ำนายจะไปไหนเอกรินถามเพื่อนไปสืบข้อมูลยังไงซะฉันก็ได้จากคนที่นั่นมาเยอะรัชชานนท์ตอบร่างสูงลุกขึ้นสร้างความประทับใจแก่ผู้หญิงที่นั่งทานอาหารอยู่ที่โต๊ะหลายคนชายหนุ่มแจกยิ้มไปทั่วเอกรินได้แต่สายศีรษะอย่างน้อยสิ่งที่เขาไม่ได้บอกรัชชานนท์คือพิมพ์ชนกเป็นคนฉลาดพอตัวเธอคงไม่ยอมให้รัชชานนท์ได้คั่วง่ายๆแน่ๆเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบกับพื้นดังอย่างไม่พอใจพนักงานโรงแรมก้มศีรษะไม่มองหน้านายสาวผู้บริหารงานต่อแทนบิดามารดาพิมพ์ชนกไม่เคยระบายอารมณ์ใส่ลูกน้องก็จริงแต่ทางที่ดีอย่าเสี่ยงดีกว่าบุษราพรมีธุระต้องทำต่อจึงขอแยกตัวไปตั้งแต่ลานจอดรถตอนนี้จึงเหลือเพียงแต่เธอคนเดียวไม่มีคนคอยปลอบให้อารมณ์สงบร่างบางแปะบนโซฟาอย่างมีอารมณ์นึกบริพาทชายหนุ่มที่เป็นผู้บริหารโรงแรมคู่แข่งคนไร้มารยาทเช่นเขานี่นะเป็นนายคนอย่างเขานี่นะที่ทำกิจการของโรงแรมดีขึ้นสายตาเจ้าชู้ลมเลียแบบนั้นเธอยังจำได้ดีเธอเกลียดเป็นที่สุดพวกเพย์บอยเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นนี่คงจะไม่รู้สินะว่าเธอคือใครมือบางกวักเรียกพนักงานมาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งเธอสั่งพนักงานรีบกุลีกุจอนำน้ำมาเสิร์ฟเหงื่อหยดเล็กๆไหลลงมาพิมพ์ชนกยอมรับว่าตั้งแต่กลับมาเธอวุ่นวายกับโรงแรมที่เป็นสมบัติของบิดามารดาแววตาแสดงถึงความเหนื่อยล้าพิมพ์ชนกยอมรับว่าเธอไม่ถนัดเรื่องการบริหารเท่าไหร่แต่นี่เป็นสิ่งที่เธอต้องปรับตัวความขุ่นเคืองในใจและอคติเกิดขึ้นกับเจ้าของโรงแรมคู่แข่งข่าวลือหนาหูถึงความเป็นเจ้าแห่งเสือผู้หญิงหากแต่ใบหน้าหล่อเหลานั้นเต็มไปด้วยความเหยียดหยามสายตาที่ระยิบระยับเป็นประกายอย่างเจ้าชู้อยากลิ้มลองจงจำไว้ว่านายเจ้าของโรงแรมความขุ่นเคืองในใจและอคติเกิดขึ้นกับเจ้าของโรงแรมคู่แข่งข่าวลือหนาหูถึงความเป็นเจ้าแห่งเสือผู้หญิงหากแต่ใบหน้าหล่อเหลานั้นเต็มไปด้วยความเหยียดหยามสายตาที่ระยิบระยับเป็นประกายอย่างเจ้าชู้อยากลิ้มลองจงจำไว้นายเจ้าของโรงแรมฉันจะไม่มีทางที่จะขอความช่วยเหลือจากนายเป็นอันขาดอารมณ์ของพิมพ์ชนกเริ่มไม่ดีขึ้นเรื่อยๆพนักงานคนหนึ่งมาตามหญิงสาวที่นั่งอยู่ให้รับโทรศัพท์พิมพ์ชนกพยายามสงบสติอารมณ์ร่างบางลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อรับโทรศัพท์สวัสดีค่ะพิมพ์ชนกพูดค่ะเสียงหวานๆขัดกับสีหน้าความจริงอารมณ์ที่จะคุยโทรศัพท์ตอนนี้ไม่มีสักนิดแต่อย่างว่าถ้ามีลูกค้าอารมณ์อาจจะดีขึ้นมาหน่อยสวัสดีครับคุณพิมพ์ชนกเรียกคุณหมอกดีกว่าจะได้สนิทสนมน้ำเสียงทุ้มแกล้งรากอย่างยียวนคนฟังกรัดฟันกร่อนพวกโรคจิตที่ไหนกันแล้วใครรู้จักทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นของเธอไม่ทราบว่ามีอะไรติดต่อกับโรงแรมหรือเปล่าคะพิมพ์ชนกพยายามระงับสติอารมณ์แหมก็ไม่เชิงหรอกครับทั้งเรื่องโรงแรมทั้งเรื่องตัวคุณน้ำเสียงทางฝ่ายนั้นดูเป็นทางการขึ้นมาคุณจะเอาทัวร์มาลงที่โรงแรมหรอคะเธอถามก็ไม่เชิงแต่ผมมีข้อเสนอเขาหยุดเสียงให้เธอสนใจข้อเสนออะไรคะก็ถ้าคุณสละเวลาออกมาทานข้าวดินเนอร์กับผมมันก็โอเคนะเขาพูดเหมือนสรุปเองแล้วไม่ทราบว่าคุณคือใครน้ำเสียงของผู้ถูกเสนอแข็งขึ้นทันทีความจำสั้นไปแล้วเหรอใครกันที่ยื่นนามบัตรให้คุณ
ไม่ใช่ความทรงจำที่น่าจดจำแต่พิมพ์ชนกจำได้ดีใบหน้าหล่อเหลาที่ออกจากเจ้าเล่ห์เพทุบายหนุ่มเจ้าสำอางที่หักอกผู้หญิงเป็นว่าเล่นอย่างว่าหล่อแต่กินไม่ได้บุษราพรได้เล่ากิตติศัพท์ของนายรัชชานนท์นี้ให้เธอฟังโดยคร่าวๆโดยรวมแล้วเขาออกจะเป็นมืออาชีพเรื่องผู้หญิงความรู้สึกรังเกียจถาโถมเข้ามาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกนายนี่กำลังคิดจะทำอะไรจะขอนัดทานข้าวกับเธอไม่มีทางนายจะหลอกใครก็หลอกไปแต่ไม่มีทางที่จะหลอกเธอได้ไปหลอกเด็กอมมือเสียเถอะเธอจะไม่ยั่งกรายเข้าใกล้เขาเด็ดขาดผู้ชายทุเรศเจ้าชู้หลอกผู้หญิงมาไม่เคยนับจำนวนเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นเลวหาใครเปรียบไม่ได้ไม่ค่ะขอบคุณที่ชวนแต่ว่าฉันไม่ชอบออกไปทานข้าวกับคนแปลกหน้าน้ำเสียงกระแทกตอบกลับไปอีกฝ่ายที่โทรมาเลิกคิ้วท่าทางจะเล่นไม่ได้ง่ายซะแล้วแต่ถ้าคุณไปเราก็จะไม่เป็นคนแปลกหน้าเขาเน้นคำว่าเราเป็นพิเศษพิมพ์ชนกอยากจะกรีดออกมาให้รู้แล้วรู้รอดผู้ชายคนนี้ใช้วาจาจาบจวงขนาดยังไม่รู้จักกันเขายังพูดจาได้ขนาดนี้ถ้ารู้จักกับเขาเขาจะไม่ลามปามไปมากกว่านี้อีกหรอก็บอกว่าไม่ไปพูดไม่รู้เรื่องหรือไงอารมณ์เอาแต่ใจของคุณหนูเข้ามาทันทีเธอเพิ่งเคยเจอผู้ชายพูดจาไม่รู้เรื่องแบบเขาเป็นครั้งแรกตื้อชะมัดไม่กล้าใช่ไหมกลัวผมหรือไงเขาพูดออกมาท่าทางเธอต้องการยาชูกำลังแบบนี้หลอกล่อให้ตกหลุมพรางซะไม่ได้กลัวไม่อยากเห็นหน้ารังเกียจพอสิ้นเสียงมือบางกระแทกโทรศัพท์ลงบนแป้นโทรศัพท์แรงๆกระทบหูอีกฝ่ายแล้วย้ำโครมๆขึ้นออฟฟิศไปท่าทางจะไม่ง่ายอย่างที่คิดชายหนุ่มพึมพำออกมาเบาๆแววตาเจ้าเล่ห์แสนกลระยิบระยับเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่กล้าปฏิเสธเขาขนาดเขาสุภาพสุดๆแล้วเธอยังไม่ยอมมากินดินเนอร์ด้วยความรู้สึกอยากเอาชนะถาโถมเข้ามาในใจตอนแรกเขาคิดจะแค่เล่นๆสงสัยคราวนี้เขาต้องทำให้แม่สาวน้อยได้รู้จักเขามากขึ้นเสียบ้างผมจะรอวันที่คุณมาซบอกผมคุณพิมพ์ชนกเขาว่าแล้วก็เอนหลังพิงผนังเก้าอี้อย่างสบายใจเขาต้องยิ่งชนะยิ่งหยิ่งแบบนี้ดูซิว่าจะแน่สักแค่ไหน